นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องบทวีของปีแสนนะครับผม EP ที่7นะฮะเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมตัวบทกวีเองเนี่ยก็เริ่มรู้สึกชอบปีแสนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม EP แล้วมีจูบกันด้วยนะดูสิว่า EP นี้เนี่ยมันจะจูบกันมากขึ้นหรือเปล่าแล้วมันจะเริ่มหลงรักกันหรือเปล่าแล้วเขาไปหลงรักกันได้ยังไงเขาไปหลงรักกันตอนไหนเดี๋ยวดูสิว่าเรื่องราวจะเป็นไงอาทิตย์แล้วบอกไปว่าจะมาช้าใช่ไหมเพราะจะไปเกาหลีสุดท้ายจ้าผิดแผนจ้ามีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับผมสุดท้ายไม่ได้ไปต้องเลื่อนออกไปเป็นกันยายนนะครับผมไม่เป็นไรก็ได้อยู่เมืองไทยก็ดีนะครับผมเพราะเราจะได้อัดรีแอคชั่นกันยาวๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูต่อกันดีกว่ากับบทกวีของปีแสงครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบทกวีของปีแสง EP ที่7ครับไปเลยปีแสงกูอยากคุยกับมึงเรื่องเมื่อคืนน่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะมึงรีบจัดการเรื่องพ่อของมึงก่อนเถอะอย่าเพิ่งว้าวุ่นเรื่องอื่นตอนนี้เลยพ่อเราตกลงรับพ่อกวีเป็นคนไข้แล้วนะพรุ่งนี้พ่อขึ้นมากรุงเทพเลยได้ไหมผมหาหมอคนใหม่พ่อได้แล้วนะพูดยังกับพ่อจะตายวันตายพรุ่งนั่นแหละฮะผมอยากอยู่กับพ่อไปนานๆน่ะพ่อจะมาพรุ่งนี้ก็ดีแล้วทีนี้มึงก็คงสบายใจขึ้นนะยังไม่สบายใจเลยเมื่อคืนจ้ะปีแสงคือกูอยากจะคุยกับมึงเรื่องเมื่อคืนน่ะคือจริงๆกูแค่กูบอกมึงแล้วไงไม่ต้องใส่ใจเรื่องนี้ก็ได้ไม่กูไม่อยากปล่อยให้เรื่องนี้มันค้างคามันจะไม่ดีทั้งกับมึงแล้วก็กับกูด้วยคือเฮ้ยมึงช่างมันเถอะมึงเมาคนเราเวลาเมามึงไม่รู้ตัวหรอกทำอะไรลงไปงั้นถ้ามึงเครียดเรื่องนี้อยู่เนี่ยมึงไม่ต้องเครียดหรอกสิ่งที่มึงต้องสนใจตอนนี้คือเรื่องพ่อกับเรื่องแพรถ้า
ถ้าชีวิตมึงกำลังไปได้สวย มึงก็เดินหน้าต่อไปเถอะเพราะกูก็แค่ อยากจะเป็นความสบายใจในชีวิตมึงก็เท่านั้นแหละ ขอบคุณมากนะปีแสง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยอะ อาการของคุณพ่อหนักกว่าที่ผมคิดเอาไว้ค่อนข้างมากนะครับ ผมขอแนะนำเพื่อความปลอดภัยเนี่ย คุณพ่อควรเข้ารับการผ่าตัดทันทีด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย แล้วถ้าไม่ผ่านะครับ ถ้าไม่ผ่าเนี่ย ผมกลัวว่าจะประคองอาการได้ไม่ถึงเดือน แต่ถ้าผ่า ก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะหาย หาพ่อ งั้นพาครับ คุณพ่อเหรอครับ เห็นด้วยใช่ไหมครับ ก็เอาตามที่ลูกว่าแล้วกันครับ ที่ผมตั้งใจมานี่ก็จะให้ลูกตัดสินใจแล้วครับ พ่อกูต้องผ่าตัดด่วน เดี๋ยวปิดร้านเมื่อไหร่ กูจะไปหามึงที่โรงพยาบาล แม่คือเพื่อนที่ดี ชอบ นี่คือพ่อก็ต้องผ่าตัดด่วนเลยใช่ปะ พ่อแพรบอกว่าเป็นเคสเร่งด่วนอะต้องผ่าตอนนี้เลย แต่ก็ดีแล้วแหละ ขืนปล่อยไว้อีกไม่กี่วันอาการก็จะแย่ลงอะต้องผ่าตอนนี้แหละ ถูกแล้ว กูแค่แวะมาดูเฉยๆอะเดี๋ยวแพรเขาคงมาอยู่เป็นเพื่อนมึงแหละ จะไม่อยู่กับกูจริงเหรอ ปีแสง โอ้ อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนดิ อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ หัดเอ่ยปากเองซะบ้าง นี่มันคือคนอายุ 30 ในร่างเด็กอายุ 20 ที่ขาดความอบอุ่นและต้องการใครสักคนหนึ่งอยู่ข้างๆ เดี๋ยววันเนี้ย วลที่อ่อนแอ เราจะมาฝึกเรื่องการพูดกันเนาะ การพูดเนี่ยมันจะมีสิ่งสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งอย่างแรกเลย เราต้องเคลียร์สภาพจิตใจ เคลียร์ mindset ของเราก่อน เพราะถ้าไม่เคลียร์สิ่งเนี้ย เราจะพูดให้ดีไม่ได้เลย วันนี้เป็นไงบ้างโอเคนะ พร้อมค่ะ เราอะ พ่อกวีต้องผ่าตัดด่วน พร้อมเนาะแพ้เป็นไรเปล่า คือถ้าวันนี้มีเรื่องอะไรอ่ะ กลับก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะ แพรไปก็คงทำอะไรไม่ได้มากอะเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยไปทีเดียวดีกว่าค่ะ บางครั้งโชคชะตาก็เปลี่ยนแค่จุดที่เป็นจุดเล็กๆแค่ โอ นี้ เค แหละ ก็อย่างที่พี่บอกไปเนาะ อย่างแรกอ่ะ เราต้องเคลียร์เรื่องสภาพจิตใจเรื่อง mindset อะไรเงี้ย ให้ดีก่อน วิกการผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ แต่ตอน
อนนี้ต้องให้พ่อไปพักที่ห้อง ICU ก่อนเพื่อรอดูอาการ ขอบคุณมากนะครับคุณลุงขอบคุณมากครับ กวิ แพ้ เราขอโทษนะที่เรามาช้า ไม่เป็นไรเลยแพ้ ขอบคุณมากนะแพ้ขอบคุณจริงๆอ่ะ ต่อไปเนี้ย กวิไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะ ตอนนี้ก็คงพูดได้แล้วแหละว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับผม คือปาฏิหาริย์และปาฏิหาริย์นี่แหละ ที่ช่วยให้ผมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้น ลายมือน่ารักมากอะ จากลูกชายที่ไม่เอาไหน วันนี้ผมช่วยชีวิตพ่อเอาไว้ได้ สวัสดีครับพวกเราวง Fruit App ครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามีนักร้องใหม่มาแนะนำให้ผู้ท่านฟังครับ หน้าตาจะสู้ผมไม่ได้นะฮะ แต่ว่าลองฟังเสียงมันก่อนครับ มาแนะนำตัวเลย ครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ผมชื่อบทกวีนะครับ ชื่อกวีครับไอ้พวกคุณบอกว่าให้ใช้ชื่อจริงจะง่ายกว่าครับ มันน่าจะขายได้มากกว่าอะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องพูด ถ้างั้นเรามาฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าครับ จากคนที่ไม่เคยภูมิใจในตัวเอง ก็มีโอกาสได้เป็นคนพิเศษกับเขาบ้าง จากคนที่น่าเบื่อจากคนที่ไม่สดใสกลายเป็นคนที่ยิ้ม และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการที่ผมได้มีความรัก ไม่ต้องมีชีวิตที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป รักใครก่อนลูก รักแพ้อยู่นะ รักแพ้อยู่นะ ชีวิตผมคงจะสมบูรณ์แบบแล้วล่ะ พี่แสงเขาปิดทองหลังพระอยู่ อยากจะไปดูอนาคตแล้วเหรอ กวิกวิพยายามจะโทรหามึงแต่โทรไม่ติดอ่ะ ฮะ ไปก่อนแล้วแล้วไม่รู้ช็อตนี้คืออะไร และสำหรับโชว์ต่อไปค่ะก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนักร้องที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ เราไปฟังกันเลยครับกับเพลง You Are So Beautiful กับบทกวี และสำหรับโชว์ต่อไปค่ะก็จะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนักร้องที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในมัมมี่ของเขาเหมือนกัน เดี๋ยวนะครับผม คือยังไงครับ อธิบายนิดนึง ก็แบบว่าน่ารักน่า เฮ้ย ดูอยากดูแลอยาก มึงโอเคใช่ไหมเนี่ย ผู้จัดการส่วนตัวเฉย ขนาดนั้นเลยนะครับ แม็ก ใครก็ได้ขอหมอนไม่พิธีกรหญิงผมจิก นี่มึงไหวใช่ปะ ซึ่งสำหรับศิลปินคนนี้นะครับ แจ้งเกิดจากการเป็นนักร้องนำของวงเฟเวอร์ลิตแอลวงอินดี้ที่หลายๆ คนเนี่ยน่าจะเคยฟังเพลงของเขากันมานะครับ แต่ว่า
ว่าหลังจากที่สมาชิกวงเนี่ยแยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองเขาก็กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะศิลปินเดี่ยวที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลย และตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะ พี่กวีคะสแตนบายค่ะ โอเค พร้อมครับ เราไปฟังกันเลยครับกับเพลง You Are So Beautiful กับบทกวี นี่ดีคนหนึ่งก็มั่นใจขึ้นมาทันทีเลยเนาะที่จะขึ้นเวทีใหญ่อะไรเงี้ยเลยก็จำเนื้อเพลงได้ด้วยอยู่ในหัวเป็นการแบบมาอนาคตที่แบบไม่ได้ขาดช่วงความคิดอะมันได้ความคิดจากอดีตมาอยู่ในหัวด้วยจริงๆความงงๆนิดนึงเพราะมาอนาคตแต่ร้องเพลงได้ก็เป็นเพลงไม่ที่ตัวเองรู้จักด้วย ครั้งที่เคยหมดหวังมีเธอข้างฉันไม่ห่างทุกครั้งที่เคยอ้างว้างมันหมดสิ้นแล้วทุกอย่างทุกครั้งที่ความฝันดูเลือนลางแค่เธอยังข้างฉันก็ทำให้อุ่นใจรู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful จะยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณมากครับ น่ารักจังเลย น่ารักมากเลยครับโอ้ขอบคุณครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ นี่คือคริสธีรวัฒน์นะไม่ใช่กวี บ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับดูแลตัวเองด้วยนะ ยิ้มเฮียอะไรเนี่ยมึงเป็นไร ก็กูไม่เคยคิดนี่หว่าวันหนึ่งกูจะมาถึงตรงนี้ได้ เฮ้ยทางนี้ เนี่ย ไป มัน ไหน ไม่ อะ มีความจำจากอดีตแต่มันร้องเพลงได้ถึงงงไงคือเพลงมันอยู่ในกล้ามเนื้อหรือไงมันอยู่ในความทรงจำสัญชาตญาณหรือไง มึงก็เปิดดี มึงเห็นมือกูไหมเนี่ยยืนบื้อเลยไหมล่ะ โอเค เฮ้ย ห้องใครวะเนี่ย ห้องกูนี่หว่า กูว่าไปหมดแล้วสมองมึงอะจริง เจ๋งเนาะ พรุ่งนี้มีเดินสายโปรโมทเพลงนะตอน 9 โมงอะแล้วก็ปิดจบด้วยรายการวิทยุตอน 4 ทุ่ม มึงได้ยินที่กูพูดไหมเนี่ย ที่มึงบอกว่ามึงจะเลิกเหล้าเนี่ย สุดท้ายมึงก็ไม่ทำแบบที่มึงพูดใช่ปะ จะบ่นอะไรนักหนาวะ ดื่มนิดดื่มหน่อยเอง นิดหน่อยที่อะไรของมึงวะ พอไม่แดกแล้วก็มือสั่นด้วยนะนิดหน่อยเนี่ย สวัสดีค่ะ พบกันกับเราทุกวันตอนดึกๆในรายการเมาส์บันเทิง กวี รายการที่รวมเรื่องราวเด็ดๆแรง กูขอเตือนมึงในฐานะเพื่อนหน่อยนะเว้ย เมาส์ให้ทุกคนได้ฟังก่อนนอนกันค่ะ เรียกได้ว่าดูรายการของเราแล้ว ตอนนี้ชีวิตมึงกำลังจะดีขึ้นแล้วเว้ย มึงอย่าทำมันพังอีกได้ปะวะ โอ้ย มันจะไปพังอะไรกันวะ นี่แม่งคือชีวิตในฝันกูชัดๆอ่ะ นี่ถ้าพ่อกูยังอยู่นะ พ่อกูจะต้องภูมิใจในตัวกูอีกแน่นอนน่ะ พ่อมึงยังอยู่เผื่อพูดออกมาคือพ่อไม่อยู่แล้วก็คือคุณแก้ไม่ได้อยู่ดี
เฮ้ย กูวิ่งเป็นไรเนี่ย พ่อกูยังตายอยู่ แล้วแพรก็ยังแต่งงานอยู่ มึงมูฟออนเถอะ แพรเขาเลือกแล้วอะ เข้าใจแล้วมันจะเป็นความทรงจำซ้อนทับกันแต่งกันน็อต ไอ้เชี่ยน็อต มึงจะโทรหาใครอ่ะ จะใครอ่ะ ไอ้ปีแสงไงทำไมโทรหาแม่งไม่ติดวะมึงว่าแม่งอยู่ในงานปะมันไม่อยู่หรอก ไม่มีใครเห็นหน้ามันมานานแล้ว ฮะ ปีแสงมันตัดขาดจากเพื่อนมาเป็นปีแล้ว มึงอ่ะถามหามันทำไม อนาคตที่อยู่ต้องการ กวิ ไอ้กวิ ไอ้กวิ อะไรวะ มึงจะไปกับกูไหม ถ้าจะไปก็ขึ้นรถ กูไม่ไป แล้วกูก็ไม่ให้มึงไปด้วย มึงจะไปทำไมวะ มึงเลิกกับแพรเขามาเกือบปีแล้วนะเว้ย มึงไม่ควรเป็นแบบนี้ป่าวะ แล้วมึงจะให้มันเป็นยังไงวะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าตัวมึงเองทั้งนั้นน่ะ มึงยอมรับเถอะวะว่าตั้งแต่มึงคบกับแพรมา ชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยเว้ย กูรู้นะเว้ยว่าไอ้น็อตมันเฮี้ย แต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้แพรมีความสุขมากกว่ามึงไง โอเค งั้นกูจะไปแสดงความยินดีด้วย ขอร้องอย่าทำแบบนี้ได้ไหม มีอะไรคุยกันก่อนดิ มีอะไรต้องคุยกันอีกแต่ถ้ายอมรับเถอะ การที่เราสองคนคบกันอะมันคือเรื่องผิดพลาด เอาเฮ้ย กุ้ยมานี่ดิกุ้ยเอ้ย โอ้ยกุ้ยกูคิดว่าวันนี้มึงจะไม่มานะเนี่ยสมก็เป็นมึงเนี่ยวะตอนพิธีแม่งหายหัวกลับมาแดกเหล้าอย่างเดียวเลยดิใช่ปะ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เนี่ยมึงขึ้นร้องเพลงให้ด้วยดิ ทำไมมองหน้ากันเงี้ย ยังเคลียร์ไม่จบอีกเหรอ เปล่า กูแค่อยากมาแสดงความยินดีเฉยยินดีด้วยนะนนท์ยินดีด้วยนะแพร ขอตัวก่อนนะ พ
งหายหัวไปไหนของมึงวะ มึงยังอยู่ในชีวิตกูใช่ไหมเนี่ย แพ้ เกิดเรื่องอะไรขึ้นวะเนี่ยระหว่างทางมันเนี่ยอ้าววันนี้ชอบน็อตหรือเปล่า ขวัญ กวิ ทำไมมานั่งข้างนอกอะ เราแกอะเพิ่งมาไม่ใช่หรอ ทำไมรีบออกมาแล้วอะคงเหตุผลเดียวกันสินะ เอาจริงๆ ฉันไม่แน่ใจเลยอะว่าฉันรู้สึกอะไรอยู่ หรือว่าฉันควรจะรู้สึกยังไง ฉันควรเป็นห่วงแพรดีไหมวะ หรือฉันควรจะโกรธแพรดีอะหรือจริงๆ แล้วฉันควรจะโทษตัวเองกับเรื่องเนี้ย ขวัญ จะโทษตัวเองทำไม เอาจริงๆแกกับฉันอะก็อยู่ในสถานะเดียวกันเหมือนกันนะ เราคือคนสองคนที่ไม่ควรจะโผล่หน้ามาในงานนี้ แต่สุดท้ายก็อดใจไม่ไหว แต่แกยังดีกว่าฉันนะกวิ อย่างน้อยอะแพรมันก็ยังบอกเลิกกับแกแล้วใช่ปะแต่กับน็อตอะมันไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นกับฉันเลยด้วยซ้ำ หมายความว่าไง นี่อย่าบอกนะ ว่าในระหว่างที่ไอ้น็อตคบกับแพรมันคบกับขวัญด้วยเหรอ มันไม่เคยยอมรับหรอกว่ามันคบกับฉันอยู่อะ แล้วแพรรู้เรื่องนี้หรือยัง หรือมันผิดที่ฉันเองวะ ที่ฉันยอมให้มันทำกับฉันแบบเนี้ยหรือฉันผิดเองที่ฉันยอมให้งานแต่งงานมันเกิดขึ้นทั้งที่จริงฉันควรจะบอกความจริงกับแพรอะกวิกวิกวินัด ทำไมคนอย่างมึงถึงได้โอกาสดีๆในการใช้ชีวิตตลอดเลยวะ ทั้งที่มึงไม่เชี่ยขนาดเนี้ยมึงเป็นเฮียอะไรอะคนมันไม่ชั่วไปดิมึงไม่ควรได้เลยทั้งนั้นมึงไม่เคยเปลี่ยนไปเลยไม่เลยกูต้องไปคุยกับมันให้รู้เรื่องไปมึงเป็นอะไรของมึงวะกูว่ามึงกลับไปเถอะไม่ กูจะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องไม่ต้องเลยกูเว้ย ไม่ต้องหรอก นี่มันงานแต่งแล้วอะมันเกินโอกาสไปแล้ว คุยกับเราก็พอเธอสองคนกลับไปดูน็อตเถอะ แพร ทำอะไร ต้องการอะไร แพรรู้ไหมว่าระหว่างที่น็อตคบกับแพรมันยังไม่ยอมบอกเลิกขวัญเลย แพรรู้ตัวไหมว่าแพรโดนมันหลอกแล้วอะนี่รู้อยู่แล้วงั้นเหรอ แล้วทำไม ท้อง เรายกเลิกงานวันนี้ไม่ได้ ในเมื่อเรื่องมันเลยเถิดขนาดนี้แล้วอะเราถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว แต่เธอไม่ต้องห่วง เรื่องมันแย่ไปหมดทุกอย่าง น็อตสัญญาแล้ว
ว่าน็อตจะไม่ยุ่งกับขวัญอีก ทำไมอะแพรทำไมอะ อย่างน้อยน็อตมันก็มีอนาคตให้เราไง วันนี้เราได้แต่งงาน อีกไม่นานเราก็จะมีครอบครัว แล้วเธอให้อะไรเราได้บ้างไหม ตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันน่ะเราเคยบอกเธอตั้งกี่รอบแล้วว่าเราอยากแต่งงานเธอเคยสนใจเราบ้างไหม แพรก็เราบอกแพรแล้วว่าเรายังไม่พร้อมอะแพรก็รู้ว่าเราพยายามขนาดไหนกว่าเราจะมาถึงตรงนี้อะเราเพิ่งได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่เมื่อ2 ปีที่แล้วเองนะแพร ก็ใช่ดิชีวิตเธอเพิ่งมีขาขึ้นเลยไม่อยากให้เราขัดขวาง แต่ชีวิตเรามันตรงกันข้ามไงทุกวันนี้เราแทบไม่มีงานอยู่แล้วแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะที่เราจะมองหาอนาคตให้ตัวเองอะ แต่ต้องเป็นไอ้น็อตเลยเหรอ ตอนเรายังเด็กอะเราก็คิดกันได้หมดนั่นแหละว่าชีวิตมันต้องดีกว่านี้ แต่พอเราโตมาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆผิดพลาดไปเรื่อยๆเราก็ต้องยอมรับป่ะวะว่าเราพาชีวิตมาได้แค่นี้ ภาพกลับตลปัดเลยเนาะอนาคตของคนที่ดูจะดีกลายเป็นดาว อีกคนนึงก็กลายเป็นรุ่งโรจน์ผลจากการรีบกลับมาเกินไป นี่โชคดีนะที่เป็นเพื่อนกันหมดอะไม่งั้นมึงคงโดนคนด่าทั้งประเทศแล้วและไอ้ที่มึงพยายามแทบตายเพื่อให้ตัวเองมาอยู่จุดนี้เนี่ย ก็คงพังหมดอะ แล้วสรุปไม่มีอะไรกระทบเรื่องงานใช่ไหมวะ มึงมองไม่เห็นสภาพตอนนี้มึงจริงๆเหรอวะ มึงเชื่อกูเหอะกวิมึงต้องพัก แล้วไปบำบัดอาการติดเหล้าซะ ไปหาจิตแพทย์ด้วยก็ดี แล้วสรุปปีแสงมันหายไปไหนวะ แล้วทำไมโทรหามันไม่ติดเลยวะ กวิมึงปล่อยมันไปเถอะ มึงจะไปยุ่งกับมันอีกทำไมวะ มึงมีเบอร์แม่มันปะ ไอ้เชี่ยนี่มึงจะให้มันเจ็บกับมึงไปอีกนานแค่ไหนวะ มึงพูดงี้หมายความว่าไงวะ มึงก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะ ชอบมาตลอด และยังชอบอยู่แบบนั้น และก็รอได้ แต่มึงรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มันอยู่ไหนอะ ปีแสง มึงมาทำเฮี้ยอะไรที่นี่เนี่ย แล้วมึงอะทำเฮี้ยอะไรลงไปในงานแต่งแพร มึงโกรธอะไรกูวะ หันมาคุยกับกู
ำไมมึงคิดว่ากูจะโกรธมึงวะ กูจะไปโกรธอะไรมึง แล้วทำไมมึงต้องหายไปจากชีวิตกูด้วยวะ กูอะหาย ถ้ากูหายจริงอะมึงจะตามเจอกูปะ แล้วทำไมไลน์ไปไม่ตอบอ่ะ กูเลิกเล่นแล้ว มึงมีอะไรมึงก็โทรมาดิวะ โทรไปก็ไม่รับ คำหนึ่งกับโทรไปแล้วมันโทรติดอ่ะ มึงโทรเบอร์ไหน ก็เบอร์มึงไง กูเลิกใช้เบอร์นั้นตั้งนานแล้ว เคยบอกไปแล้วด้วย แต่มึงลืมไง ก็กูนึกว่าเบอร์ที่กูเมมไว้คือเบอร์ใหม่มึงแล้วอ่ะ ไม่ใช่เหรอวะไอ้กูลืมไปได้ไงวะ หรือว่ากูป่วยจริงๆอย่างที่แม็กพูดวะฮะหรือว่ากูต้องไปรักษาวะ กูต้องไปรักษาแล้วใช่ปะฮะ ใจเย็นมึงเป็นไรวะเนี่ยมึงทำใจเรื่องแพ้ไม่ได้เหรอ ไม่ทำไมทุกอย่างมันพังแบบนี้ฮะทำไมทุกอย่างมันพังหมดเลยอะทำไมอะทำไมอะทำไมทุกอย่างมันพังหมดเลยอะนี่มึงหายไปตั้งหลายเดือน มึงมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เนี่ยนะ ตอนนี้มึงว่างเหรอวะ ไม่ต้องรีบกลับไปทำงานนะ กูเพิ่งมาเองนะ จะรีบไล่กูแล้วไง ก็2-3 ปีมาเนี่ย กูไม่เคยเห็นมึงว่างเลย ไอ้แม็กยกเลิกงานกูหมดแล้ว มันบอกว่ากูป่วยอะให้ไปรักษาก่อน มึงว่ากูป่วยอย่างที่มันพูดจริงไหมวะ ไม่รู้ดิ เรื่องนี้มึงต้องตอบตัวเองว่ะ แต่เอาจริงๆว่าโลกเราตอนเนี้ยไม่มีใครไม่ป่วยมั้งวะ ก็แค่ป่วยมากหรือป่วยน้อย เฮ้ย เล่นน้ำทะเลกัน ฮะ ไปดิ ไป ว้าว ไป ว้าว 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 เดี๋ยวนี่มึงเรียกสิ่งนี้ว่าการเล่นน้ำเหรอวะ ทำไมวะ เล่นแค่นี้ก็สนุกแล้วไปดิ มึงอยากเล่นน้ำแต่มึงกลัวเปียกนี่นะ ได้เหรอวะ ไม่เล่นแบบนี้ก็ได้นี่หว่าสนุกดีอ่ะแค่นี้ก็พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรเอาเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไม่เอาเสียเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยอย่าไม่เอาไอ้เหี้ยเปียกหมดเลยเนี่ยมึงอ่ะโอ้ยโอ้ยเอาไหมเอาไหมอย่า ตัวเล็กมากอะ ช่วยอยู่นานๆจะได้ไหมขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พออยากให้รู้ว่าฉันรอแค่คุณ เ
ฟนคลับตัวจริง มึงกินข้าวไป นี่มึงไม่เลิกเป็นแฟนคลับกูอีกเหรอ อยากเป็นแฟนคลับมากเลย นั่นดิ ไม่คูลเลยเนาะ อันนี้ไม่เรียกว่ากินข้าว อันนี้เรียกว่ากินบาร์บีคิว โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ยเหรออร่อยอ่ะ แดกเยอะขนาดเนี้ยไม่ป่วยหรอกมั้ง ต่อให้กูจะใกล้ตายอะนะยังไงกูก็แดกแล้วมึงจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมวะ ไม่ต้องเสือก เฮ้ย ถามดีๆนะเว้ย เสื้อคู่ด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ ก็คงอยู่ไปเรื่อยแหละมั้ง จนกว่าจะนึกออกว่าจะไปไหนอะเราค่อยว่ากัน กูมีความสุขดี โอเคปะ เหรอวะ พอไหมมึง กินไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเมาหรอก ให้กูกินเถอะนะกูเมาอย่างมากกูก็แค่หลับอะยากอะไรวะ พี่แสง กูดีใจมากจริงๆนะ ที่กูมีมึงอยู่ในชีวิตอะ มึงเมาแล้วเนี่ย แต่กูรู้ตัวนะว่ากูพูดอะไรอะ กูเนี่ยดิ ต้องดีใจที่มีมึง มึงจะไปดีใจอะไรวะ มึงแม่ง ช่วยกูตั้งเยอะตั้งแยะ กูต่างหากช่วยอะไรมึงไม่ได้สักเรื่อง ใครบอกอะมึงช่วยกูไว้เรื่องหนึ่งนะ เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ แล้วก็สำคัญมากๆด้วย เรื่องอะไรวะ ไม่บอก เฮ้ย บอกหน่อยดิวะ ไม่ต้องรู้หรอก เรื่องอะไรนะ เรื่องให้รู้จักตัวเองเหรอ ค้นพบตัวเองอย่างนี้เหรอ อะไร ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดีอยากฟังอ่ะ ไม่เอา อ่อนมาก มึงให้นักร้อง เสี มึ ยง ง ส ร้ อ อง ง กูฟังดิ อยากฟังมึงร้องบ้าง เอา ไม่เอา นะนิดหน่อยนะ นั่นแหละ ยิ่งใกล้แค่ไหนเธอรู้สึกไหมว่าเราคล้ายเรามีอะไรตรงกันที่ใกล้แค่ไหนแต่ดูคล้ายบางอย่างกันตามเราหายไกลคิด
การบอกรัก ผ่านเสียงเพลง มึงง่วงหรือมึงเมาเนี่ย แม้จะสูญเสียไปทุกอย่าง แต่ยังมีอยู่2 อย่างที่ยังคงอยู่นะ ไปนอนไหม จบตรงนี้เหรอ อีกแล้วเหรอวาสุเทพเกตเพชร เธอตัดอย่างนี้ทุกรอบเลยนะ อะไรล่ะเอาไป ให้กูเนื่องในวันอะไรเนี่ยนี่มึงยังไม่เลิกเพ้อเจ้อกับวันนี้อีกเหรอ ก็วันครบรอบอ่ะ มันก็ต้องมีอะไรพิเศษอยู่แล้วปะนี่ก็ปีที่ 8 แล้วด้วย คนบ้าอะไรวะ เกิดมาเพิ่งเคยเจอ นับวันครบรอบที่บอกชอบเนี่ยนะ พี่มึงอ่ะยังมีวันครบรอบให้ทุกคนได้เลย ครบรอบวันตายพ่อ ครบรอบเป็นแฟนกับแพร ครบรอบตั้งวงไหลฟุก กูขอสักวันหนึ่งเนี่ย เป็นวันของกูบ้างไม่ได้วะ นี่ก็8 ปีแล้วนะ ยังชอบอยู่อีกเหรอ มึงนี่รอเก่งอย่างที่พูดจริงๆนะ กูจะแก้ไขทุกๆอย่างให้มันถูกต้องว่ะ กูคิดว่ากูจะไม่ได้เจอมึงอีกแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น มึงลองคบกับกูดูได้ไหม วีคหน้ามาดูกันต่อนะครับ ว่าชีวิตผมจะดีขึ้นแค่ไหน โอเคพูดไงดี เราว่าพูดของการผลของการครั้งนี้ที่เขาไปแก้เนาะ แก้ไขเนาะ นั่นคือแก้ไม่ให้พ่อตัวเองตายเนาะ โดยการผ่าตัดเนาะ แล้วแก้ตัวเองได้แบบเป็นคบกับแพรเนาะคือตัวเองก็ได้คบกับแพรจริงๆแล้วสุดท้ายพอย้อนเวลากลับมามันโหตุ๊ปะตุ๊เป๋หมดเลยแล้วตอนที่ย้อนเวลากลับก่อนที่เขาย้อนเวลากลับมาเนี่ยตอนนั้นคือปีแสงก็เข้ามาในห้องด้วยไม่รู้จะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ทันแล้วย้อนเวลากลับมาก่อนนะครับผมข้ามเวลากลับมาก่อนไอ้ตรงที่เรามีความสับสนนี่คือตรงย้อนเวลาตรงที่กลับมาเนี่ยในอนาคตเนี่ยแล้วมันเหมือนกับว่าทุกๆอย่างเหมือนกับเฮ้ยทำไมบทกวีถึงจำหลายๆอย่างได้ร้องเพลงได้นู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้พอดูไปสักพักนึงจะเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าพอตัวละครเอาความทรงจำไปอยู่ในอนาคตอ่ะมันย้อนกลับมาในอนาคตปั๊บความทรงจำอ่ะมันจะมาพร้อมกันทั้งเซตเลยหมดเลยแล้วพอเขาอยู่ในร่างใหม่อ่ะร่างใหม่ก็มีความทรงจำเหมือนกันร่างในอนาคตก็มีความทรงจำเหมือนกันที่ติดตัวมาผลพอความทรงจำที่ย้อนที่มาจากอดีตมารวมกับอนาคตปุ๊บมันก็เลยผสมกันปนเปกันแล้วมันก็จะเริ่มมีการจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแต่ทุกอย่างมันจะเหมือนติดอยู่ในความทรงจำที่อยู่ในหัวสมองอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวเขาก็สามารถจะจำอดีตในช่วง 1-2 ปีหรือ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ได้แม้ตัวเองจะมาอยู่ในอนาคตแล้วตัวเองไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเลยจากตัวจากอดีตมาอยู่ในอนาคตไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับผมแต่ก็ยังจำได้เพราะว่าเหมือนกับเข้ามาอยู่พออยู่ในร่างปุ๊บก็สามารถที่จะคิดหรือจดจำสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นของร่างตอนนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นการกลับมาที่แบบไม่ใช่แค่เอาความทรงจำในอดีตกลับมาแล้วทำอะไรไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยยังร้องเพลงได้อยู่แต่จะมีความแบบว่าตกลงนี้ห้องฉันจริงๆหรอแล้วพอนึกดีๆว่ะใช่ห้องฉันมีภาพนี้อยู่ในความทรงจำฉันเคยแต่งแบบฉันเคยเลิกกับแพรใหม่หรอมานึกดีๆว่ะฉันเลิกกับแพรใหม่วันนี้มันแต่งงานของแพรใหม่กับน็อตนี่หว่ามันนึกดีใช่คือมันเป็นแบบนั้นคือเหมือนต้องมานึกก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะความทรงจำมันเหมือนกับซ้อนทับกันอยู่ตัวนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่เหมือนกับเขาพยายามจะใส่รายละเอียดตัวนี้แต่เขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะฮะแต่ EP นี้เขาพูดถึงการที่ว่าพอคุณได้กลับไปแก้อะไรบางอย่างเรียบร้อยแล้วที่คุณมั่นใจแล้วว่ามันต้องโอเคคุณช่วยพ่อคุณได้แล้วคุณเป็นแฟนกับแพรใหม่แล้วคุณย้อนกลับมาดูอนาคตทุกอย่างมันพังหมดเลยมันไม่มีเหตุโอเคเลยเพ
ราะคุณอาจจะแก้ผิดจุดหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจเราไม่มีทางรู้หรอกนะว่าเราแก้จุดไหนมันไปเชื่อมกับจุดไหนแก้จุดนี้จะไปเชื่อมจุดนี้แต่ทุกๆครั้งที่แก้มันมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าบางครั้งเราได้มีโอกาสไปแก้อะไรให้กับตัวเราเองถูกไหมฮะสิ่งที่เขาไปแก้คือเขาทำให้ตัวเองมีโอกาสในการเป็นนักร้องแก้ให้พ่อเขาไม่เสียแล้วแก้ให้แพรใหม่ได้เป็นแฟนเขามันแก้เพื่อความต้องการเดิมของเขาคือเขาก็ต้องลิสต์มาถูกไหมฮะว่าเขาอยากเป็นแฟนกับแพรมากเลยนี่ก็หนึ่งความต้องการเขาอยากมีความมั่นใจมากของตัวเองมากกว่านี้เขาอยากจะเป็นอะไรที่มันดีกว่านี้ชีวิตเขาต้องดีกว่านี้เขาก็เลยอยากจะเป็นนักร้องอยากทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองชีวิตดีกว่านี้เขาก็ทำได้สำเร็จเขาอยากจะช่วยพ่อเขาก็ทำได้สำเร็จแต่ตอนนี้เขาแก้ทุกอย่างอ่ะเราว่าเขาลืมถามตัวเองไปว่าจริงๆตัวเองอ่ะลึกๆอ่ะต้องการอะไรเพราะมันคือเจตนารมณ์แรกของการย้อนกลับมาแก้แต่ระหว่างทางที่คุณได้เรียนรู้จากใครสักคนหนึ่งไปคุณได้เรียนรู้จากตัวเองมากขึ้นน่ะมันต้องกลับมาถามตัวเองใหม่ว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการแก้จริงหรือเปล่าแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่มันผิดพลาดไปคือช่วยพ่อช่วยได้1 2คือเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่มันดีกว่าเดิมมากขึ้นอันนี้2ก็ถูกแต่ว่าการที่เขาไปรักแพรมันคือการที่เขาอ่ะยังเชื่อมั่นในสิ่งเดิมอยู่ว่าฉันชอบแพรและฉันก็ต้องเอาแพรมาเป็นแฟนให้ได้แต่เขาลืมถามใจตัวเองไปตอนนั้นว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองอ่ะรู้สึกดีกับแพรจริงหรือเปล่าหรือกับแพรมันแค่ความมุ่งมั่นมันแค่ความอยากได้มันแค่ความต้องการเฉยๆแต่มันไม่ใช่ความรักแล้วว่าจุดนี้คือจุดที่มันผิดพลาดที่เขากลับไปแก้ไม่ได้มันเขารู้ตัวแล้วในอนาคตแต่ที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยเขาก็จะย้อนกลับไปแก้และตอนนี้เขาจะกลับไปรักปีแสงแหละเพราะเขารู้แล้วว่าจริงๆตัวเขานั้นรักปีแสงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องกลับไปแก้ถูกคือเขาต้องให้โอกาสปีแสงแต่ตอนนั้นแล้วถ้ามันคบกันน่ะทุกอย่างมันลงตัวแพรใหม่ก็จะไม่เจ็บพอเขาและแพรใหม่ก็จะมีโอกาสในชีวิตอื่นๆอีกเข้ามาอีกในอนาคตก็ได้น็อตก็อาจจะไม่มาคู่กับแพรใหม่ก็ได้แพรใหม่จะมีชีวิตดีของแพรใหม่ไปโดยที่มันไม่เกี่ยวข้องกันแล้วการที่เขาคบกับปีแสงอาจจะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วและทำให้อนาคตของเขาดีและซัพพอร์ตกันไปกันและกันไปเรื่อยๆก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเขากำลังพิสูจน์ตอนนี้คือกลับไปคบกับปีแสงดูแล้วดูซิว่าอนาคตมันจะดีแค่ไหนอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องทำนะครับผมเขาเลยคิดว่าเขาจะคิดได้แล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็ทำแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าการที่เขาย้อนเวลากลับไปแก้รอบแรกแล้วกลับมาเจอตอนเนี้ยแล้วเขารู้สึกว่าทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะจริงๆมันไม่ได้พังนะครับผมถ้าใครดูไพ่ทาโร่บ่อยๆมันจะมีไพ่เป็นหนึ่งแล้วไพ่5ถ้วยนะครับผมมันเป็นรูปผู้ชายที่มองถ้วย3ใบที่ล้มลงไปแล้วแล้วก็มองด้วยความเสียใจแล้วก็มันมี2ถ้วยตั้งอยู่ข้างหลังซึ่งเขาไม่ได้มองซึ่งของ2ถ้วยเนี่ยมีน้ำอยู่เต็มแก้วแล้วก็ด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นสะพานซึ่งเข้าสู่เมืองนะครับผมแล้วเขาก็เหมือนกับนั่งระทมร้องไห้กับแก้ว3ใบที่มันล้มลงไปอยู่ริมลำธารโดยที่ไม่เดินเข้าเมืองสักทีซึ่งไพ่ใบเนี่ยถ้าใครลองไปหาดูมันคือปรัชญาอย่างหนึ่งนะฮะคือว่าบางทีอ่ะเราจมอยู่กับอะไรบางอย่างซึ่งรู้สึกว่าเราเฟลเราเสียใจเราผิดหวังสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหมายมันไม่เป็นในทางที่เราคิดเรามัวแต่เสียใจและจมอยู่กับสิ่งนั้นโดยเราลืมไปว่าสิ่งที่เรามีอยู่จริงๆอ่ะมันจะมีอีก2แก้วอ่ะที่มันยังตั้งอยู่แล้วก็มีน้ำอยู่เต็มแก้วอยู่เลยมันยังพร้อมอยู่เลยที่จะให้เราดื่มกินพร้อมอยู่เลยที่เราถือเข้าเดินต่อไปบางครั้งปรัชญาของใบนี้ก็คือว่าคุณน่ะหยุดจมกับสิ่งที่คุณเสียใจตรงหน้าได้แล้วคุณหันกลับไปมองว่าสิ่งที่คุณมีคืออะไรแล้วคุณก็หยิบ2แก้วนั้นน่ะเดินเข้าเมืองไปเดินเข้าไปในเมืองจนเข้าไปในเมืองสิ่งที่ต่อจากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่4ไม้เท้าคือไพ่ของงานแต่งไพ่ของความสุขสำเร็จไพ่ของความที่คุณจะพบความสำเร็จในชีวิตเพราะคุณน่ะรู้อยู่แล้วว่าคุณมีอะไรดีแล้วคุณคว้าสิ่งนั้นน่ะแล้วคุณเดินต่อไปแบบไม่หยุดยั้งเดินต่อไปสู่อนาคตที่มันดีกว่านี้โดยที่ไม่จมกับความทุกข์เราว่าอันนี้มันคือตัวของบทกวีใน EP นี้เลยฮะเพราะว่าเขาอะแก้ทุกอย่างก็จริงมันคือความตั้งใจทุกอย่างที่เขาแก้มาแล้วเขาหวังว่ามันจะดีพอกลับมาแก้ปุ๊บพอมันเจออนาคตก็ถึงรู้ว่าอ้าวพ่อเขายังตายอยู่ดีแพรใหม่ก็เลิกกับเขาไม่ได้คบกับเขาแล้วไปคบกับน็อตและชีวิตของแพรใหม่ก็เหลวแหลกไม่มีอนาคตเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้คือก่อนที่เขาจะย้อนเวลากลับมาแก้ไขทุกอย่างอะแพรใหม่เป็นคนที่แบบสวยสะพรั่งมีอนาคตที่ดีแต่งงานกับปีแสถูกไหมแต่พอเขากลับไปแก้ตัวเขาดันดีขึ้นแต่แพรใหม่กับเฟลลงกับแย่ลงมันใช่หรอแล้วนี่มันคือสิ่งที่ควรทำกับคนที่รักหรอก็ไม่ใช่และแพรใหม่ได้ไปคบกับน็อตและท้องก่อนแต่งด้วยทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลยนะครับผมรวมถึงปีแสงก็ทิ้งเขาไปด้วยเพราะว่าปีแสงก็เขาไปทำผิดกับปีแสงไว้เพราะรู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจปีแสงมากพอและตัวเขาเองอ่ะก็ยังติดเหล้าอีกนะครับผมชีวิตถึงตัวเองจะรุ่งก็จริงแต่ก็ยังติดเหล้าเพราะอะไรเพราะมันคือความเครียดสะสมมันคือความผิดหวังจากแพรใหม่รู้สึกผิดช้ำเจ็บช้ำมาที่เสียอกหักมาแล้วก็มาติดเหล้าแทนอะไรเงี้ยซึ่งมันกลายว่าไม่เห็นมีชีวิตใครดีเลยแล้วผลพวงตามนั้นคือน็อตก็ต้องทิ้งขวัญมาแล้วมาเจอกับแพรใหม่สุดท้ายเนี่ยชีวิตทุกคนพังหมดไม่ว่าใครก็ตามแม้กระทั่งปีแสงก็พัง
และนี่คือสิ่งที่เขาต้องการหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันพอแล้วเขาแก้เสร็จปุ๊บแล้วเขามาเจออนาคตที่มันพังเขาก็เฟลแล้วเขารู้สึกแย่กับมันแต่จริงๆแล้วพอนึกดูดีๆนะถึงเขาเสียเขาทำให้คนอื่นเฟลหมดเลยรวมถึงตัวเขาด้วยแต่จริงๆตัวเขาไม่ได้เฟลนะฮะการที่พ่อเขาเสียไปอ่ะบางทีความตายมันอาจจะแก้ไขไม่ได้ก็ได้ความตายมันยังเป็นแบบนั้นถึงคุณจะยื้อเอาไว้สุดท้ายมันก็ต้องตายอยู่ดีมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วงั้นคิดว่าใน10 ปีเนี่ยคุณไม่สามารถจะแก้ให้พ่อคุณน่ะยังมีชีวิตอยู่ได้หรอกเพราะสุดท้ายในปลายทางอนาคตพ่อคุณยังก็ต้องตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำตอนนี้มันคือการที่คุณแค่เรียนรู้ว่าชีวิตอ่ะมันมีทั้งเกิดแก่เจ็บตายสุดท้ายความตายมันหนีไม่พ้นแต่การที่คุณได้เรียนรู้คือคุณได้กลับไปทำอะไรบางอย่างซึ่งคุณไม่เคยทำมาก่อนแล้วคุณได้แอคชั่นมันออกไปแล้วคุณได้เข้าไปช่วยพ่อคุณแล้วคุณได้ทำอย่างเต็มที่รู้สึกความสามารถแล้วดีกว่าปล่อยปละละเลยไปและอย่างน้อยอ่ะในระหว่างทางนั้นที่พ่อมีชีวิตอยู่อ่ะพ่อก็ได้เป็นกำลังใจให้คุณจนคุณเป็นนักร้องจนสำเร็จแล้วอ่ะแล้วว่ามันมี power ตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วมันส่งผลต่อคุณมาเรียบร้อยแล้วถ้าการที่พ่อไม่อยู่สิคุณอาจจะเฟลกว่านี้คุณอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยก็ได้คุณจะเป็นนักร้องไม่ได้เลยก็ได้แล้วพอถึงคุณมาเป็นนักร้องแล้วอ่ะมันทำให้เห็นข้อดีเห็นไหมว่าจริงๆอ่ะคุณยังมีข้อดีนะเพราะคุณมีแฟนคลับคุณเป็นนักร้องคุณยังมีจุดดีของคุณอยู่เลยแต่คุณกลับไม่มองมันแต่คุณกลับไปมองความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้วคุณก็เลยที่จะจมกับมันติดเหล้าติดนู่นติดนี่ทั้งที่จริงคุณมีของดีอยู่และอย่างหนึ่งของดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้วย1 ใบคือชีวิตของเขาที่มันกำลังรุ่งโรจน์ถ้วยใบนี้มาพร้อมกับเพื่อนของเขาด้วยเพื่อนสนิทคือแม็กถ้วยอีกใบนึงที่ยังเหลืออยู่ก็คือปีแสงนะฮะปีแสงคือคนหนึ่งที่ดีเขามาตลอดอดทนเขามา8 ปีไม่น้อยนะครับผมนานมากนะครับผมความรู้สึกคือแบบมันนานมากอ่ะคือคนหนึ่งจะรอคนหนึ่งมา8 ปีมันไม่ใช่แบบมันไม่ต้องใช้ความอดทนสูงมากแล้วไม่รักใครเลยไม่ move on ไม่ให้โอกาสตัวเองได้เจอใครเลยนี่คือแบบมันคือความอดทนมากๆเราก็นับถือปีแสงเหมือนกันนะความรู้สึกคือของเรานี่มากสุด 6-7 เดือนนี่ก็แบบก็เยอะแล้วอ่ะคือถามว่าทนได้ไหมคงทนได้แหละแต่คงจะแบบอาจจะเป็นแบบ move on ด้วยคือหาคนอื่นด้วยไม่ได้มองแต่ปีแสงคนไม่ได้มองแต่บทกวีคนเดียวอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่ปีแสงก็ยังอยู่กับบทกวีอยู่แบบนั้นคือคนแบบนี้มันคือแบบบางทีมันคือของมีค่าที่มันอยู่ข้างตัวเราอ่ะแต่เรามองไม่เห็นนะเราไม่ได้รู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่มองมันแล้วพอสุดท้ายตอนเนี้ยมันกลับมาเห็นแล้วมันกลับมามองแล้วมันรู้ว่าสุดท้ายอ่ะวันที่ฉันไม่เหลือใครเลยฉันยังมีปีแสงอยู่กับฉันทุกๆโมเมนต์อยู่ทุกๆโอกาสอยู่มา8 ปีแล้วในความทรงจำมันอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือโทรหาปีแสงตอนนี้แล้วปีแสงอยู่ไหนเลยไปหาปีแสงเพื่อจะได้รู้ว่าปีแสงยังเป็นคนเดิมคนนั้นของฉันอยู่หรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็รู้ว่าเป็นคนแบบนั้นอยู่ยังเป็นแฟนคลับที่น่ารักของฉันอยู่เลยมันก็สุดท้ายเนาะมีการแบบบอกเพลงเล่นเพลงรักบอกกันนะมันก็คงเคลิ้มอ่ะมันก็อารมณ์พาไปสุดท้ายมันก็เหมือนจริงๆลึกๆฉันก็รู้ตัวว่าฉันรักเขาอ่ะแล้วทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้จริงๆส่วนหนึ่งก็มาจากปีแสงที่ช่วยบทกวีไว้เยอะมากๆแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าปีแสงมีเรื่องอะไรเก็บไว้ที่ไม่ยอมบอกนะที่เป็นความลับถ้าบอกว่าบทกวีช่วยเขาเรื่องใหญ่ออกมาหรือเป็นการที่เป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้จักตนเองหรือเปล่าว่าชอบผู้ชายหรือชอบบทกวีอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ไม่รู้คือเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องไปรอดูแต่รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญแล้วกันของเรื่องเนี้ยว่าจริงๆแล้วการที่คุณกลับไปแก้อะไรบางอย่างมันไม่มีทางรู้หรอกว่าคำตอบมันจะเป็นอะไรแต่ชีวิตคนเรามันไม่มีโอกาสได้แก้แม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถึงบอกแล้วว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะฮะแล้วเราไม่มีโอกาสกลับมาย้อนเหมือนบทกวีที่จะไปแก้ไขได้นั้นและต้องไปแก้ตรงจุดไหนเพราะถ้าสุดท้ายวันนี้เราเจอความสัมพันธ์ในบทกวีตอนเนี้ยที่ทุกอย่างมันพังหมดแล้วและเขาไม่มีโอกาสกลับไปแก้แล้วกลับไปรับปีแสงอีกแล้วสิ่งที่เขาควรทำให้สุดตอนนี้คืออะไรรู้ไหมที่เขาทำอยู่ตอนนี้ถูกต้องแล้วคือการมาตามหาปีแสงแล้วก็มาคุยกับปีแสงให้เข้าใจว่าจริงๆความรู้สึกของตัวเองคืออะไรแล้วก็จูบปีแสงตอนสุดท้ายนั่นแหละมันคือสิ่งสำคัญมากๆว่าเฮ้ยเนี่ยแหละฉันรู้ตัวแล้วฉันต้องการอะไรฉันต้องการปีแสงอย่างน้อยๆเขาไม่ถ้าลูกแก้วจะไม่สามารถทำให้เขาย้อนเวลากลับไปได้แล้ววันนี้ถึงเขาย้อนกลับมาอนาคตเขาคงจะเก็บไปแก้ดิไม่ได้แล้วแต่เขารู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรจริงๆอันเนี้ยเราสึกว่านี่คือสิ่งที่พื้นฐานของทุกคนต้องเจอแล้วทุกคนไม่มีโอกาสกลับไปแก้และเนี่ยคือทุกคนต้องรู้ก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆแล้วก็ทำสิ่งนั้นลงไปขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเขาEP ต่อไปก็คงจะย้อนเวลากลับไปอีกเพื่ออะไรเพื่อให้โอกาสปีแสง8 ปีที่ผ่านมาก็สงสารปีแสงเนาะเขาคงกลับไปให้โอกาสปีแสงโดยการที่ลองคบกันดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วว่าตรงนี้คือแบบมันเป็นอะไรลูกเล่นที่มันดูไม่ได้เล่าแบบจริงๆจังๆหรือละเอียดมากแต่มันมีกิมมิคของมันและมันมีอะไร
มันมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันให้แง่คิดหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้นะฮะแล้วตัวละครเองก็น่ารักอย่างเสียงสองน้องๆก็เล่นเก่งมากอะความรู้สึกคือแบบคือน้องเขาเล่นกันด้วยอารมณ์ที่มันแบบความรู้สึกของแบบนั้นจริงๆคริส พรัตเนี่ยเล่นเก่งมากๆหลายๆอันและหลายๆฉากเลยคือเล่นดีครับผมใส่ตาอะไรเงี้ยเจ๋งมากสุดท้ายตัวละครนะฮะปีแสงบวกกวีก็รักกันนะครับรอดูซิว่าการกลับไปย้อนกลับไปในอดีตครั้งต่อไปนะครับผมจะกลับไปเป็นแฟนกันเนี่ยดูซิว่าจะเป็นยังไงน่าสนใจมากๆทีนี้อย่างหนึ่งที่เราจะพูดอีกคนนึงก็คือเรื่องของตัวแพรใหม่คือความรู้สึกคือเรารู้สึกว่าแพรใหม่เป็นคนที่มีชีวิตที่ดีมากๆคนหนึ่งนะครับผมพ่อก็เป็นคุณหมอเนาะชีวิตก็บ้านรวยเนาะเราก็ไม่รู้กันว่าจุดเปลี่ยนของเขามันเกิดอะไรมันถึงได้ตกอับแบบนี้มันถึงสูญเสียทุกอย่างขนาดนี้จนขนาดที่เขารู้สึกว่าเขาต้องมีใครสักคนหนึ่งแล้วสิ่งที่ผู้หญิงต้องการคือการมีลูกแต่งงานคือเขารู้สึกคือเขาเรียกร้องสิ่งนี้จากตัวของบทกวีแต่บทกวีไม่สามารถให้เขาได้เพราะบทกวีกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไม่สามารถแต่งงานมีลูกได้ยังให้ความรับผิดชอบไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบไปหาคนอื่นแต่บางครั้งเนี่ยเห็นไหมบางครั้งการที่เราต้องการอะไรมากจนเกินไปหรือมีเป้าหมายมากจนเกินไปจนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าหรือจริงๆเราลืมไปว่าเรากำลังมีคนดีๆอยู่ข้างกายหรือเปล่ามันทำให้เราโฟกัสแต่เป้าหมายจนเราลืมไปว่าเราทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือเปล่าแล้วเราไปคว้าใครมาหรือเปล่าดูสิเพราะการโฟกัสกับเป้าหมายเนาะว่าคนคนนึงจะให้อนาคตกับเราได้คนคนนึงจะมีอนาคตกับเราได้สุดท้ายเราต้องไปท้องก่อนแต่งไปเป็นแฟนกับคนที่ไม่ได้ใส่ดีขนาดนั้นนะแต่ยอมที่จะเป็นแฟนเขาเพราะแล้ว1ท้องแล้ว2คือเพราะเขาดูแลเราแล้วเขามีอนาคตกับเราว่าเขาจะแต่งงานกับเราคือบางครั้งเนาะเข้าใจว่าหลายๆคนมีความต้องการว่าฉันอยากจะแต่งงานสักครั้งนึงในชีวิตแต่บางครั้งเราก็ต้องมีสติมากพอที่จะดูด้วยว่าคนที่จะแต่งงานคือใครเนาะบางครั้งมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่สนใจแค่ภาพความฝันว่าฉันได้ทำสิ่งนั้นแล้วฉันได้ทำสิ่งนี้แล้วฉันได้แต่งงานตามที่ฉันคิดแล้วแต่มันควรจะสนใจด้วยว่าระหว่างทางที่คุณเดินมันมีใครอยู่ข้างกายคุณแล้วคนที่หยิบเข้ามาในชีวิตคุณเหมาะกับคุณหรือเปล่าเป็นคนที่ควรจะอยู่ข้างกายคุณหรือเปล่าอันเนี้ยมันก็คือน่าคิดนะฮะว่าคุณต้องเลือกนิดหนึ่งต้องตัดสินใจนิดหนึ่งมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าคุณไปหยิบใครเข้ามาเป็นคนของคุณผมนี่รู้สึกว่ามันแบบน่าคิดมากๆอย่างหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งที่แพรใหม่บอกเราคือบางครั้งครับการ movement หรือการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตมันก็บิดทุกอย่างเลยมันก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับบางครั้งเห็นไหมตอนที่แพรใหม่ได้รับสายโทรศัพท์จากปีแสงว่าพ่อของบทกวีผ่าตัดด่วนอยู่แพรใหม่เลือกที่จะทำเพื่อตัวเองก่อนในการที่เอาไปเรียนหนังสือก่อนแล้วก็เลิกความกังวลและวางมือถือทิ้งไว้จังหวะนั้นนะครับผมว่ามันเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนสำคัญบางอย่างนะถ้าแพรใหม่เลือกที่จะทิ้งงานวันนั้นแล้วแพรใหม่เลือกที่จะมาหาบทกวีชีวิตของแพรใหม่จะเปลี่ยนไปก็ได้และดีกว่านี้ก็ได้คือบางครั้งรู้สึกว่าบางครั้งคนเรามันเปลี่ยนอะไรด้วยจุดเล็กๆน้อยๆแค่เนี่ยฮะจุดต่อจุดแค่นี้แหละทีเดียวเลยบางทีแค่จุดเดียวก็เปลี่ยนคุณทั้งชีวิตแล้วครับความรู้สึกคือพอเรานึกถึงพอเห็นโมเมนต์เมื่อกี้เรานึกถึงแฟนเก่าเราเลยรู้สึกว่าเราเจอเขาเหมือนกับแบบมันเป็นโมเมนต์ที่มันไม่ควรจะเจอกันน่ะมันเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าเราไม่มีทางจะเจอกันได้แน่นอนโดยชีวิตปกติอะไรเงี้ยแต่มันก็เจอกันแล้วมันก็รู้จักกันแล้วมันก็คบกันความรู้สึกคือมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เพราะว่ามันเกิดจากการที่คุณเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างแล้ววันนี้คุณก็เจอกันวันนั้นเราเลือกที่จะเศร้าเราเลือกที่จะเจ็บช้ำป่วยแล้วก็เผลอเข้าแล้วก็ปกติป่วยแบบนี้ไม่เข้าโรงพยาบาลหรอกนอนสมอยู่บ้านแต่เราเลือกที่วันนั้นจะไปนอนสมที่โรงพยาบาลแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่เราติดต่อเพื่อนคนนึงเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้จะมากินข้าวด้วยกันอยู่แล้วแต่สุดท้ายไม่ได้กินข้าวด้วยกันเพราะเราเข้าโรงพยาบาลเขาก็เลยเลือกที่จะมาเยี่ยมเราแล้วการที่เขามาเยี่ยมเราเพราะว่าเขาก็เหมือนกับเขารู้ว่าเขาต้องไปเราไม่สามารถกินข้าวกับเขาต่อได้ถูกไหมเขาก็นัดเพื่อนของเขาอีกคนนึงเพื่อจะไปกินข้าวกันกับเขาแทนซึ่งมันก็เพื่อนคนนั้นแหละก็คือแฟนเราเพราะว่าคือเขาก็พาเพื่อนคนนั้นมาเยี่ยมเราด้วยคือมันเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆจุดเปลี่ยนที่เราเลือกที่จะเข้าโรงพยาบาลจุดเปลี่ยนที่เพื่อนเขาพาเพื่อนมาอีกคนนึงแล้วมากินข้าวด้วยกันมันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆแล้วไอ้เพื่อนคนนั้นก็ตัดสินใจมาด้วยกันแล้วก็มาเยี่ยมฉันที่โรงพยาบาลด้วยคือมันเป็นแบบเนี้ยรู้สึกคือมันมีเราเลยเชื่อเรื่องความรักมากๆว่าความรักมันคือบางทีมันถูกกำหนดอะไรบางอย่างไว้แล้วแหละหรือบางทีมันกำหนดจากการที่เราแอคชั่นหรือเราสื่อถึงกันหรืออะไรบางอย่างรู้สึกว่ามันไม่ได้มีคนกำหนดนะแต่เหมือนกับว่าดูการผูกกันหรืออะไรบางอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วรวมถึงชีวิตคนด้วยฮะมันถูกกำหนดด้วยแม้กระทั่งเส้นทางที่คุณเลือกทุกคนมันจะมีทางเลือกอยู่แล้วเวลาคุณเดินผ่านมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยคุณจะผ่านการเลือกมากมายเลยว่าจะซ้ายหรือจะขวาจะเดินต่อไปหรือจะเดินถอยหลังจะเลือกทำสิ่งนี้หรือไม่ทำสิ่งนี้และทุกๆการกระทำครับมันถึงเกิดมัลติเวิร์สไง
แบบทำสิ่งนี้ไปเจออีกโลกนึงทำสิ่งนี้ไปเจออีกโลกนึงเหมือนที่บทกวีกำลังเจอเหมือนกันว่าคุณเปลี่ยนสิ่งเดียวคุณไปเจออีกโลกนึงคุณเปลี่ยนสิ่งนี้คุณไปเจออีกแบบนึงในอนาคตนั่นแหละรู้สึกว่าทุกๆการกระทำของเรามันมีผลต่ออนาคตหมดเลยถ้าคุณตีเส้นผิด1เส้นคุณก็จะเจอแบบนั้นถ้าคุณตีเส้นถูกมันก็จะเจอสิ่งที่ดีมันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าสิ่งที่เราตัดสินใจตอนนี้มันถูกหรือผิดเราเลยรู้สึกว่าบางทีการตัดสินใจทุกครั้งมันไม่รู้หรอกว่าทำไปแล้วมันถูกต้องไหมทำไปผิดไหมแต่อย่างน้อยทุกครั้งที่เราทำไป1เราต้อง1นะคะต้องทำเพื่อตัวเองก่อน2คือต้องทำเพื่อคนที่รักเราและ3คือต้องทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเราทำลงไปแล้วอะไม่ว่ามันจะเกิดผลอะไรขึ้นมาเราจะยอมรับในผลสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นมาเพราะเราได้เลือกมันแล้วฮะแต่ถ้าเราเลือกโดยความที่เรารู้สึกว่าเราอึดอัดไม่มีความสุขเราเลือกโดยคนที่คนอื่นบังคับเราเลือกด้วยความที่ไม่เต็มใจเลือกโดยเพราะเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันไม่มีเหตุผลเลือกโดยใช้อารมณ์ผลลัพธ์ที่ตามมามันก็จะเกิดจากสิ่งที่เราเลือกผิดๆนั่นแหละค่ะและคราวนี้เราจะรู้สึกแย่กับผลลัพธ์ที่มันตามมาเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะเลือกมันด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือด้วยความสุขของเราอันนี้แหละที่อยากจะพูดบางครั้งโชคชะตามันเปลี่ยนแค่นิดเดียวมันเปลี่ยนแค่จิตเดียวกับการที่คุณเดินสวนกันเพราะฉะนั้นบางครั้งก็อยากจะให้ทุกคนใส่ใจกับการใช้ชีวิตเนาะคนพูดเองก็เหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็ต้องใส่ใจการใช้ชีวิตนะฮะนี่ก็ประมาทมาเยอะเหมือนกันในการใช้ชีวิตโอเคก็ประมาณนี้ครับ EP หน้าหวานคอแตกตาแตกแน่นอนนะครับทีแล้ว EP หน้าเตรียมยาดมเตรียมหมอนมาได้เลยนะเตรียมจิกหมอนแน่นอน EP หน้าจะหวานหยดเยิ้มนะครับผมเพราะเขาย้อนเวลากลับไปแล้วเป็นแฟนกันแล้วดูสิว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆจะงงไหมมาคบกันเป็นแฟนกันแพรใหม่จะอึ้งไหมโลกมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนและแม็กซ์จะเป็นเพื่อนเขาต่อไปหรือเปล่าจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเขาในอนาคตหรือเปล่าหรือสุดท้ายผู้จัดการส่วนตัวจะเปลี่ยนเป็นคุณปีแสงเราก็ไม่รู้ก็ต้องรอดูนะครับผมอาทิตย์หน้านะครับเจอกันใหม่วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตาม4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับ